ฟม.แจงเบี่ยงจราจรถนนพระราม 9 เตรียมขยายผิวจราจรสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มทอท.เตรียมเปิดประมูลแท็กซี่ดอนเมืองรอบใหม่เพื่อแก้ปัญหามาเฟียไปชมความสำเร็จของวิทยาลัยเทคนิคตรังและกรมทางหลวงสร้างกลวยยางพาราอัจฉริยะทนแรงกระแทกใช้ได้นานกว่าเดิมส่วนข่าวต่างประเทศวันนี้ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงอย่างหนักสุดเป็นประวัติการณ์ประธานธนาคารกลางสหรัฐคนที่ 16 เข้าพิธีสาบานตนแล้วรับหน้าที่สำคัญในการกำกับดูแลเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกศาลอุทธรณ์เกาหลีใต้ยกฟ้องลีแจยองผู้บริหารซัมซุงจากความผิดติดสินบนเกือบทั้งหมดส่วนเป็นข่าวบันเทิงวันนี้พลาดไม่ได้ไปชมการซ้อมใหญ่โชว์พิเศษของเหล่านักแสดงช่อง 3ที่จะมาเปิดตัวกันในเย็นนี้กับงานเปิดวิกบิ๊ก3 Fantastic สวัสดีค่ะสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเป็นข่าวเช้านี้นะครับเช้าวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ 2561 อยู่กับเรา2คนนะครับผมปิ๊กธนกิจฉัตรสุริยวงศ์และน้องกวางพัฒนาพิญญาวาฒครับวันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องของสภาพอากาศกันสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมตื่นขึ้นมาเช้าวันนี้ในกรุงเทพมหานครอากาศเย็นนะคะใช่เย็นๆเลยลมโชยมาเลยนะฮะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศสำหรับพยากรณ์อากาศในวันนี้นะคะบอกว่าตอนเหนือของประเทศไทยอุณหภูมิจะหนาวถึงหนาวจัดนะคะส่วนกรุงเทพอุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสด้วยกันค่ะโดยบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกส่วนภาคเหนือนะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาสำหรับบริเวณภูเขาสูงในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งนะคะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในภาคเหนือขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นเอาไว้ด้วยสำหรับบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่7 กุมภาพันธ์นี้นะคะครับช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพกันหน่อยนะฮะเพราะว่าหนาววัน2 วัน กลับมาร้อนนะฮะแล้วก็กลับมาหนาวอีกทีหนึ่งนะครับขณะเดียวกันครับเรื่องของการจราจรครับโดยเฉพาะคนกรุงเทพที่ต้องสัญจรไปมาแถวถนนพระราม 9นะครับก็ต้องตรวจสอบเส้นทางกันหน่อยนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยทางรฟม.บอกว่าจะมีการที่จะขอขยายเลนนะครับในการที่จะไปก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนี่แหละครับสำหรับนะครับชาวพระราม 9ทั้งหลายนะครับต้องตรวจสอบเส้นทางแล้วก็วางแผนให้ดีๆครับในการสัญจรไปมาผ่านถนนแถวนั้นนะครับรฟม.แจ้งนะครับว่ากิจการร่วมค้า CKST ผู้รับจ้างก่อสร้างงานโยธาอุโมงค์ทางวิ่งแล้วก็สถานีใต้ดินโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกสัญญาที่1นะครับช่วงศูนย์วัฒนธรรมถึงรามคำแหง 12เขามีความจำเป็นที่จะต้องมีการเบี่ยงการจราจรบนถนนพระราม 9 ขาออกนะครับเป็นระยะทางประมาณ300 เมตรเพื่อที่จะรื้อเกาะกลางนะครับก่อนขยายผิวการจราจรเพื่อรองรับการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มนี่แหละครับระหว่างวันที่5นะครับจนถึงวันที่28 กุมภาพันธ์เวลาก็สักประมาณ5 ทุ่มจนถึงตี 4ของทุกวันก็จะมีผลนะครับทำให้ถนนพระราม 9 ขาออกช่องทางหลักระหว่างประตูที่1และก็2ของสำนักงานรฟม.ช่องการจราจรจะลดลงนะครับจาก4 เลนเหลือ3 เลนเท่านั้นนะครับขณะเดียวกันถนนพระราม 9 ขาออกช่องทางคู่ขนานระหว่างประตูที่1และก็2ของสำนักงานรฟม.ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ด้วยนะครับด้วยเหตุผลนะครับว่าเขาจะมีการก่อสร้างก็เลยอาจจะทำให้คุณผู้ชมนะครับที่สัญจรไปมาบนถนนพระราม 9ไม่ได้รับความสะดวกมากนักนะครับแล้วก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนในวันเวลาดังกล่าวด้วยถ้าหากว่าไม่มีความจำเป็นนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางที่ว่านี้ด้วยนะครับเผื่อเวลากันสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมที่จะเดินทางแถวพระราม 9นะคะเพราะว่ามีการขยายเส้นทางกันด้วยนะคะส่วนทางทอทค่ะเตรียมที่จะเปิดประมูลแท็กซี่ดอนเมืองรอบใหม่ครั้งนี้เนี่ยจะแยกออกเป็น2 สัญญานะคะเพื่อเป็นการแก้ปัญหามาเฟียแท็กซี่แล้วก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารด้วยค่ะ
นาวาโทสุธีรวัฒน์สุวรรณวัฒน์นะคะผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองบริษัทท่าอากาศยานไทยหรือว่าทอทเปิดเผยว่าทางทอทเนี่ยเตรียมที่จะเปิดประมูลสัญญาผู้ให้บริการรถแท็กซี่ภายในท่าอากาศยานดอนเมืองภายในเดือนเมษายนนี้หลังจากที่สัญญาเดิมนั้นจะหมดลงในช่วงปลายปีนี้โดยการประมูลรอบใหม่นี้นะคะจะดำเนินการเหมือนที่สุวรรณภูมิเลยซึ่งจะเปลี่ยนจากการทำสัญญาจากเดิม1สัญญาให้เป็น2สัญญาแยกการบริหารการจัดจราจรรถแท็กซี่ภายในสนามบินออกจากผู้ช่วยเหลือพนักงานรักษาความปลอดภัยจึงทำให้ต้องเปิดประมูลเป็น2สัญญาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการเก็บเงินแท็กซี่เกินราคาค่ะส่วนปัญหามาเฟียแท็กซี่เนี่ยนะคะกรณีที่ทางสตง.หรือว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทำหนังสือมาถึงทท.ให้ตรวจสอบกรณีผู้ขับรถแท็กซี่ภายในสนามบินดอนเมืองถูกเรียกเก็บเงินจากบริษัทรักษาความปลอดภัยพลังร่วมซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือพนักงานรักษาความปลอดภัยและดูแลความเรียบร้อยจัดจราจรรถแท็กซี่ภายในสนามบินทำให้สังคมนั้นตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเป็นพวกมาเฟียสนามบินหรือเปล่าโดยได้รับรายงานมาว่าเงินที่เรียกเก็บ100 บาทเนี่ยเป็นค่าบัตรแสดงตัวของผู้ขับรถแท็กซี่เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วน10 บาทเป็นค่าจอดรถไม่ใช่ค่าคิวหรือว่าค่าเที่ยววิ่งนะคะและ50 บาทที่ระบุว่าเป็นค่าแรกเข้านั้นไม่เคยมีการเก็บดังนั้นหลังจากนี้ก็จะจัดทำข้อมูลเพื่อแจ้งให้กับสตง.ได้รับทราบต่อไปอย่างไรก็ตามในการเรียกเก็บเงินดังกล่าวนะคะเป็นคนละส่วนกับสัญญาจ้างซึ่งในชั่วโมงเร่งด่วนความต้องการของรถแท็กซี่นั้นมีจำนวนมากบางครั้งรถไม่เพียงพอค่ะเอกชนคู่สัญญาปัจจุบันนี้จึงขอเช่าพื้นที่บริเวณที่จอดรถทั้งหน้าคลังสินค้าจากทางทอท.ซึ่งจอดรถได้ประมาณ200 คันเพื่อนำมาเป็นจุดให้กับรถแท็กซี่นั้นรอเข้าคิวก่อนที่จะไปรับผู้โดยสารเก็บในอัตรา10 บาทต่อเที่ยวเป็นค่าจอดรถจึงยืนยันว่าสนามบินดอนเมืองนั้นไม่มีมาเฟียนะคะแก้ไขปัญหาได้จะดีเลยนะฮะเพราะว่าใครที่ไปขึ้นเครื่องบินที่ดอนเมืองหรือว่าลงเครื่องบินที่ดอนเมืองเนี่ยจะรู้ดีนะฮะว่าการจราจรแถวนั้นติดขัดอย่างมากแล้วเวลาจะเรียกแท็กซี่แต่ละคันเนี่ยใช้เวลานานนะฮะคือถ้าสมมติว่าเรียกที่อยู่ในระบบเนี่ยก็คือพูดง่ายๆนะฮะว่าไปเรียกผ่านที่เขามีการที่จะทำกับทางสนามบินโดยตรงเนี่ยก็ต้องใช้เวลารอคิวบางทีเป็น100 คิวเลยน้องกวางเคยเจอแบบนี้นะฮะก็แก้ไขปัญหาได้จะดีมากเลยนะครับส่วนทางแบงก์ชาติของภาคอีสานนะครับออกมาเตือนว่าตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักอีกครั้งหนึ่งแล้วแหละครับโดยตอนนี้มีมุกใหม่ครับน้องกวางคือช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งที่คนที่จะขอจ่ายภาษีหรือว่าคืนภาษีจำนวนมากก็เลยแอบอ้างบอกว่าเป็นเจ้าที่กรมสรรพากรขอตรวจสอบเรื่องของการคืนภาษีหน่อยนะฮะมุกใหม่มาแล้วนะครับผู้ในการแบงก์ชาติสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือคุณอดุลค้ำชูนะครับเปิดเผยบอกว่าระยะนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีความเคลื่อนไหวอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการปรับพฤติกรรมแอบอ้างนะครับล่าสุดบอกว่าแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรขอตรวจสอบเรื่องของเงินภาษีการขอคืนภาษีหรือว่าระบบการเงินต่างๆนะครับเพื่อให้ผู้เสียหายให้ข้อมูลทางด้านการเงินด้วยเหตุผลนะครับว่าช่วงมกราคมถึงมีนาคมของทุกปีเนี่ยก็เป็นช่วงหนึ่งที่ผู้คนจะต้องยื่นชำระภาษีและก็ขอคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับซึ่งกลุ่มมิจฉาชีพก็จะใช้ช่องว่างนี้นะครับในการปรับรูปแบบพฤติกรรมการหลอกลวงใหม่ถ้าประชาชนรู้สึกไม่มั่นใจก็สามารถไปตรวจสอบได้นะครับกับทั้งทางแบงก์ชาติก็ดีหรือว่าจะแจ้งตำรวจให้รับทราบไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับทางผู้ในการแบงก์ชาติภาคอีสานเนี่ยนะฮะก็บอกว่าได้รับแจ้งจากผู้เสียหายซึ่งถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลถึง199 รายแล้วก็ในจำนวนนี้มีผู้หลงเชื่อประมาณ8 รายด้วยกันนะครับสูญเงินไปมากกว่า2 ล้านบาทก็เลยเน้นย้ำให้กับสถาบันการเงินในพื้นที่ภาคอีสานนะครับในการตรวจสอบข้อมูลบุคคลเพื่อจะป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ด้วยรวมไปถึงนะครับในการป้องกันที่จะมีการรับจ้างการเปิดสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารด้วยนะฮะcall center กลับมาอีกแล้วส่วนแชร์ลูกโซ่เงินดิจิตอลก็ยังมีอยู่นะคุณผู้ชมตอนนี้ก็แพร่ระบาดหนักด้วยนะคะคือต้องบอกว่าการซื้อขายเงินดิจิตอลเนี่ยพวกคริปโตเคอเรนซีถ้าเราไปทำตามผ่านเว็บไซต์คือมันไม่ผิดกฎหมายไงแต่ว่าชอบมีการระดมทุนกันช่วงนี้นะคะพอระดมทุนแล้วเนี่ยมันจะไปออกมาในแนวทางของแชร์ลูกโซ่บ้างหรือไม่ก็เป็นพวกขายตรงบ้างนะคะ
นะคะเรื่องนี้เองทางนายสามารถเจนชัยจิตวณิชประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยพร้อมกับผู้เสียหายเป็นแชร์ลูกโซ่เงินดิจิตอลหลายสกุลกว่า80รายที่ถูกหลอกลวงไปเนี่ยนะคะเข้ามาร้องทุกข์แล้วก็ขอความช่วยเหลือในการดำเนินคดีว่าเรื่องนี้เนี่ยอยากจะนำเข้าสู่การพิจารณาคดีให้เป็นคดีพิเศษเพื่อ DSI จะได้ลงมาสอบสวนนะคะอะไรก็ตามเรื่องราวเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยเกิดขึ้นมากมายผ่านทางสื่อต่างๆทั้งในรูปแบบของการลงทุนเพื่อเก็งกำไรหรือค่าเงินของบิตคอยน์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนมีประชาชนเนี่ยเริ่มให้ความสนใจเข้ามาลงทุนมากขึ้นทำให้กลุ่มมิจฉาชีพเริ่มใช้ช่องทางนี้เข้ามาหลอกลวงประชาชนโดยสร้างเป็นเรื่องหลอกลวงจากวิธีการซื้อขายเงินสกุลดิจิตอลพร้อมกับการจัดทำเว็บไซต์หรือว่าอ้างอิงเว็บต่างประเทศที่มีบริษัทเก็งกำไรบิตคอยน์จริงในต่างประเทศเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือสำหรับพฤติกรรมของคนร้ายนะคะที่มีประชาชนเข้ามาร้องเรียนถือว่าเป็นการหลอกลวงทั่วไปแต่ยังไม่มีการซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลกันจริงเพียงแต่ใช้แผนธุรกิจขายตรงหรือการทำธุรกิจแบบแชร์ลูกโซ่เข้ามาผสมกับเรื่องราวของการเก็งกำไรมาเป็นเหยื่อให้เหยื่อเนี่ยมาเป็นเรื่องนะคะให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อส่วนกลุ่มอื่นๆที่มีการซื้อขายกันจริงก็ยังไม่มีการร้องเรียนเข้ามาแม้ว่าทางกระทรวงการคลังแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นกำลังหารือถึงแนวทางในการควบคุมดูแลก็ตามค่ะโดยปัจจุบันนี้ถือว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีกฎหมายฉบับใดให้การคุ้มครองจึงถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมากสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมลงทุนนะคะเรื่องนี้จะต้องรอดูกันว่าทาง DSI เนี่ยจะรับพิจารณาให้เป็นคดีพิเศษหรือเปล่านะคะครับมันเป็นช่องว่างอยู่ไงก็เลยทำให้กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยใช้ช่องว่างในการก่ออาชญากรรมก็ดีนะครับรวมไปถึงในการหลอกลวงผู้คนก็ดีนะฮะซึ่งเรื่องนี้เองนะครับกระทรวงการคลังก็มีการกำหนดเดดไลน์ไว้ครับว่าจะให้4หน่วยงานนะครับไปทำการบ้านแล้วก็เสนอผลการศึกษาออกมานะครับว่าจะหามาตรการในการดูแลหรือว่าควบคุมเรื่องของสกุลเงินดิจิตอลยังไงบ้างนะครับนายพรชัยธีรเวชนะครับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.เปิดเผยนะครับว่าการทำงานของคณะทำงานเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลนะครับหรือว่าคริปโตเคอเรนซีมีการกำหนดกรอบเบื้องต้นไว้นะครับว่าจะเกิดขึ้นภายในสิ้นเดือนนี้ครับโดยจะต้องมีการเสนอผลการศึกษาและแนวทางต่อคริปโตเคอเรนซีต่อกระทรวงการคลังและก็รัฐบาลด้วยนะครับโดยยืนยันเลยครับว่าให้ทั้ง4หน่วยงานนะครับไปทำกันบ้านกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางกลต.และตลาดหลักทรัพย์จะดูแลเรื่องของการกำกับดูแลการลงทุนผ่านตลาดทุนอย่างเช่นเรื่องของการระดมทุนด้วยสกุลเงินดิจิตอลนั่นเองนะครับขณะที่แบงก์ชาตินะครับให้ไปดูแลเรื่องของการชำระเงินผ่านระบบการชำระเงินของประเทศนะครับส่วนสำนักงานปปง.เนี่ยก็ให้ไปศึกษาข้อดีข้อจำกัดนะครับข้อที่เป็นปัญหาอุปสรรคหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับว่าจะเกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับทิศทางของการทำงานของคณะทำงานจะต้องมีการศึกษาถึงความเป็นมาเป็นไปนะครับรวมไปถึงความเคลื่อนไหวในต่างประเทศเพราะว่าในช่วงระยะเวลา 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาคริปโตเคอเรนซีเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสร้างความหวือหวาในระบบการชำระเงินพอสมควรนะครับอย่างไรก็ตามครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องแบ่งแยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกนะครับก็คือการลงทุนจะต้องมีระบบรองรับในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับซึ่งแยกย่อยออกมาเป็นระบบการสื่อสารการนำส่งข้อมูลหรือที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกแล้วก็สามารถช่วยให้การชำระเงินหรือว่าทำธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนได้ดีมากยิ่งขึ้นขณะที่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเงินสกุลเงินดิจิตอลนะครับไม่มีมูลค่าที่แท้จริงที่สามารถประเมินได้ซึ่งนะครับคุณพรชัยก็กล่าวเพิ่มเติมนะบอกว่าปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการรองรับสกุลเงินที่ว่านี้ให้เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายถ้าผู้ลงทุนไม่แน่ใจก็ไม่ควรเข้าไปลงทุนนะครับส่วนที่มีการเอาไปหลอกลวงประชาชนเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายลักษณะแชร์ลูกโซ่นะฮะอย่างที่กรณีน้องกวางได้เล่าไปแล้วนะฮะอันนี้จะมีความผิดตามกฎหมายแน่นอนนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามโครงการวิจัยเรื่องของโครงการกรวยยางพาราอัจฉริยะนะคะแล้วก็ไปติดตามเด็กไทยที่ได้รับคัดเลือกไปฝึกฝนที่ทีม Leicester City Academy ประเทศอังกฤษค่ะด้านนี้พบกับเรื่องราวกว่าจะถึงความสำเร็จของนักตบลูกขนไก่คนเก่งของไทยผลงานมือวางอันดับต้นๆของโลกน้องเมย์ รัชนก อินทนนท์ในรายการเป็นข่าวเช้านี้พฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาทางช่อง 13